ลวกกุ้งมังกรเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำผัดพริกสดกันค่ะวันนี้ผัดพริกสดกุ้งมังกรนะคะใช้พริกขี้หนูเม็ดเล็กๆกระเทียมจีนทุบหยาบๆนะคะแค่นี้ละค่ะปรุงรสตามชอบเลยค่ะต้องการความแห้งต้องการความขุ่นขีดของผัดจานนี้นะคะก็จะแยกพริกกับกระเทียมไว้ก่อนค่ะและนำกุ้งมาผัดอีกทีแล้วถึงจะโรยพริกกระเทียมลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะจานนี้ปรุงรสด้วย3เสียนเช่นเคยค่ะน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสช่วยเพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะโรยต้นหอมปิดท้ายแล้วก็พริกไทยตามนะคะแค่นี้ก็ได้เมนูจานเด็ดสำหรับเช้านี้แล้วค่ะ